เรามาถึงพาร์ทที่2กันแล้วนะคะสำหรับเวิร์กช็อปแบนเนอร์งานสงกรานต์มาต่อกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1
เซฟไว้ก่อนนะคะ ไว้เรามาต่อกันพาร์ทที่ 3 ค่ะ หากมีข้อสงสัยอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ฝากกด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปอัปโหลดใหม่ๆค่ะ Channel ดูแล้ว Fit and Privacy Graphic จ๊ะเอมีสติกเกอร์ดุกดิกน้องใส่ลายให้ดาวน์โหลดกันที่ใต้คลิปกันด้วยนะจ๊ะ